ผู้หญิงคนหนึ่งเพิ่งกลับจากการไปนั่งสงบใจไปขอพรตามความเชื่อของตัวเองกลับถึงบ้านยังไม่ทันหายเหนื่อยก็มีคนมารอคุยด้วย2 คนผัวเป็นชาวต่างชาติเมียเป็นคนไทยยื่นข้อเสนอเลข8หลักมาให้ดูตรงหน้าขอซื้อที่ดินผืนเดียวเท่านั้นเงินก้อนนั้นถ้าเป็นเราคงนั่งคิดเป็นอาทิตย์แต่คนคนนี้ใช้เวลาไม่นานเลยแล้วตอบกลับไปว่าไม่ขายคุณผู้ชมครับคนที่ปฏิเสธคือเฟี้ยวฟ้าวสุดสวิงริงโก้หรืออิมอาชิตะที่ดินผืนนั้นเป็นมรดกที่เธอกับพี่ชายไม่ได้ใช้ทำอะไรเลยแต่พอฟังเหตุผลว่าทำไมถึงไม่ขายเรื่องมันไปไกลกว่าคำว่าใจบุญเยอะมากและที่ผมอยากให้ฟังจนจบก็คือมีเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นก่อนหน้านั้นไม่กี่วันที่ทำให้เธอตัดสินใจได้แบบไม่ลังเลเลยเดี๋ยวมาว่ากันตอนท้ายเริ่มจากตัวที่ดินก่อนนะฮะที่ผืนนี้อยู่ในเชียงใหม่เป็นมรดกตกทอดจากบรรพบุรุษบวกกับที่ตัวเธอยังซื้อสะสมไว้ด้วยทีนี้ปัญหาของคนมีที่ดินมรดกเนี่ยมันไม่ใช่ว่ามีแล้วรวยเลยนะครับมันคือมีแล้วไม่รู้จะทำอะไรเจ้าของอยู่กรุงเทพทำงานในวงการบันเทิงที่อยู่เชียงใหม่ปล่อยว่างไว้ก็ยากขึ้นรกแถมยังต้องเสียภาษีที่ดินอีกเฟี้ยวฟ้าวกับพี่ชายเลยคิดว่าในเมื่อเราไม่ได้ใช้แล้วรอบๆนั้นก็มีชาวนาชาวสวนเกษตรกรที่ไม่มีที่ดินของตัวเองอยู่เต็มไปหมดทำไมไม่ให้เขาเข้ามาใช้ล่ะเธอเคยพูดเอาไว้ประมาณว่าเขาอยากปลูกข้าวก็ให้เขาได้ทำในสิ่งที่เขาถนัดผลก็คือเปิดที่นาให้เข้ามาปลูกข้าวได้เลยฟรีไม่เก็บค่าเช่าสักบาทเดียวทำกันมาแล้วหลายปีฟังดูเหมือนเรื่องเล็กใช่ไหมฮะคุณผู้ชมลองคิดตามค่าเช่านาปีหนึ่งมันเท่าไหร่กันเชียวทำไมชาวนาถึงยิ้มออกขนาดนั้นคือต้องเข้าใจโครงสร้างต้นทุนของชาวนาก่อนสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรเคยประเมินต้นทุนปลูกข้าวเอาไว้ราวๆไร่ละเกือบ 4,000 บาทในนั้นเป็นค่าปุ๋ยค่าน้ำมันค่ารถไถค่าเกี่ยวซึ่งพวกนี้เป็นของที่ต้องจ่ายอยู่แล้วแต่ค่าเช่านาเนี่ยแล้วแต่พื้นที่ตกไร่ละหลัก800ไปจนถึง 2,000 บาทต่อรอบมันคือก้อนที่โหดที่สุดในบินทั้งหมดเพราะมันเป็นต้นทุนคงที่ปีไหนน้ำท่วมเพลี้ยลงข้าวล่มผลผลิตเป็นศูนย์ค่าปุ๋ยยังลดได้ค่ารถเกี่ยวไม่ต้องจ้างเพราะไม่มีอะไรให้เกี่ยวแต่ค่าเช่านาไม่ลดตามครับเจ้าของที่ยังมาเก็บเหมือนเดิมแล้วเอาไปวางบนสถานการณ์ตอนนี้สิฮะราคาข้าวช่วงที่ผ่านมาสุดหนักมากนายบรรจงตั้งจิตวัฒนากุลนายกสมาคมโรงสีข้าวไทยระบุผ่านไทยรัฐเมื่อกลางเดือนพฤศจิกายนปี 2565 ว่าข้าวเปลือกเจ้าความชื้นไม่เกิน 15% เหลือตันละ 6,200 บาทต่ำสุดในรอบ 18 ปีตันละ 6,200 นะครับ 6,200 โอ้โหทำนาทั้งฤดูขายได้เท่านี้หักต้นทุนแล้วเหลืออะไรเพราะแบบนี้เองหนี้ถึงพ่อครับสถาบันวิจัยเศรษฐกิจป่วยอึ้งภากรให้ข้อมูลปี 2565 ว่าครัวเรือนเกษตรกรไทยมีหนี้เฉลี่ยราว 250,000 บาทต่อครัวเรือนในขณะที่ครัวเรือนกลุ่มอื่นค่ากลางอยู่แค่ 80,000 กว่าบาทและที่ทำมาผมนิ่งไปเลยคือมีเกษตรกรแค่ประมาณ1ใน10เท่านั้นที่จ่ายได้ทั้งเงินต้นและดอกเบี้ยที่เหลืออีก9ใน10จ่ายไว้แค่ดอกเงินต้นยังกองอยู่ที่เดิมบางรายต้องผ่อนไปจนอายุ70คุณผู้ชมเห็นหรือยังฮะว่าการไม่ต้องจ่ายค่าเช่ามันแปลว่าอะไรมันแปลว่าเงินก้อนแรกของฤดูกาลไม่หลุดออกจากกระเป๋าไปตั้งแต่ยังไม่ได้หว่านกล้าปีไหนข้าวราคาตกชาวนากลุ่มนี้ขาดทุนน้อยกว่าเพื่อนปีไหนพังเขาไม่ต้องไปกู้นอกระบบมาปกค่าเช่าพูดง่ายๆก็คือเขาไม่ได้รวยขึ้นหรอกครับแต่เขาไม่จมและในเกมนี้การไม่จมคือชัยชนะแล้วทีนี้ตรงนี้แหละที่เรื่องมันเริ่มมีอะไรที่ผมว่าน่าสนใจกว่าเรื่องเงินเพราะชาวนาที่เข้ามาทำไม่มีใครสั่งให้เขาทำอะไรเพิ่มเลยนะฮะแต่ปรากฏว่าพวกเขาดูแลผืนดินนั้นอย่างดีดูแลเหมือนเป็นที่ของตัวเองและพอเก็บเกี่ยวเสร็จปุ๊บบางรายหอบข้าวสารไม่ให้เจ้าของที่ถึงมือด้วยความสมัครใจล้วนๆไม่มีสัญญาไม่มีข้อตกลงไม่มีใครทวงแล้วทำไมต้องให้ล่ะครับในเมื่อเจ้าของที่บอกแล้วว่าฟรีอันนี้นักมนุษยวิทยาเขียนหนังสือตั้งแต่ปีคศ1976ศึกษาชาวนาในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้บ้านเรานี่แหละแล้วเรียกความสัมพันธ์แบบนี้ว่าเศรษฐกิจแบบมีศีลธรรมหัวใจของมันคือชาวนาไม่ได้คิดแบบพ่อค้าที่คิดแต่กำไรสูงสุดเขาคิดเรื่องความอยู่รอดกับเรื่องบุญคุณใครยื่นมือมาช่วยตอนที่เขาไม่มีอะไรเลยเขาจะรู้สึกว่าต้องตอบแทนไม่ตอบแทนแล้วนอนไม่หลับทั้งฝั่งของตัวเจ้าของที่ดินเนี่ยผลที่ได้มันน่าทึ่งมากนะครับลองคิดเล่นๆถ้าคุณมีที่นาผืนใหญ่แล้วอยากให้มีคนดูแลไม่ให้มันรกไม่ให้หน้าดินเสียไม่ให้ใครมาบุกรุกคุณต้องจ้างคนเฝ้าเดือนละเท่าไหร่ครับปีละเท่าไหร่แต่พอเปิดให้ชาวนาเข้ามาทำนาฟรีคนที่เข้ามากลายเป็นทั้งคนทำกินทั้งคนเฝ้าทั้งคนบำรุงหน้าดินให้ในตัวเพราะเขาต้องปลูกข้าวปีหน้าต่อเขาไม่มีทางทั้งให้ดินพังเมื่อไหร่คนเดือดร้อนคือตัวเขาเองรวมความแล้วมันเป็นดีลที่ไม่มีใครเซ็นสัญญาแต่ทั้งสองฝ่ายได้ฝ่ายหนึ่งได้ที่ทำกินไม่มีต้นทุนอีกฝ่ายได้ที่ดินที่ถูกดูแลฟรีๆแถมยังได้ข้าวสารกินอีกต่างหากแต่ถ้าคิดว่าเรื่องมันจบแค่ข้าวสารกระสอบ2กระสอบยังไม่จบเพราะเฟียวฟ้าวกับพี่ชายของเธอไปต่ออีกขั้นครับย้อนไปกลางปี 2559 2 พี่น้องเปิดโรงงานผลิตข้าวแต่นที่เชียงใหม่ใช้ชื่อแบรนด์ว่าสวิงริงโก้จุดขายคือข้าวแต่นชิ้นเล็กพอดีคำมีหลายรส
บาร์บีคิวต้มยำกุ้งชีสสาหร่ายใส่กล่องขายตอนเปิดตัวขายกล่องละ120 บาทเว็บผู้ประจัดการออนไลน์กับ SME Thailand Club เคยลงเรื่องนี้ไว้ตั้งแต่ตอนนั้นแล้วโรงงานนี้มันเกี่ยวอะไรกับนาข้าวที่ปลูกในที่ดินผืนนั้นทั้งหมดโรงงานรับซื้อคืนชาวนาไม่ต้องวิ่งหาพ่อค้าคนกลางไม่ต้องลุ้นว่าโรงสีจะกดราคาไหมเสร็จปุ๊บยังไม่พอเขายังจ้างคนในพื้นที่เข้ามาทำงานในโรงงานเป็นเงินเดือนซึ่งส่วนใหญ่เป็นผู้สูงอายุที่หางานยากเพื่อให้ชาวบ้านมีรายได้ไม่ต้องทิ้งบ้านทิ้งลูกไปรับจ้างต่างถิ่นเห็นลำดับไหมครับมันไม่ได้เกิดพร้อมกันทีเดียวมันค่อยๆต่อกันเป็นขั้นที่ดินมรดกถูกปล่อยว่างก่อนแล้วเปิดให้ชาวนาเข้ามาปลูกข้าวฟรีพอมีข้าวออกมาจริงถึงเกิดคำถามว่าแล้วข้าวจะไปไหนคำตอบคือโรงงานข้าวแตนพอมีโรงงานปุ๊บก็ต้องมีคนทำงานคำตอบคือชาวบ้านแถวนั้นข้าวจากผืนนาเดิมเลยเปลี่ยนสภาพเป็นสินค้าเป็นงานประจำเป็นเงินเดือนที่หมุนอยู่ในหมู่บ้านไม่ใช่ไหลออกไปที่อื่นและที่สำคัญที่สุดทั้งหมดนี้เกิดขึ้นก่อนที่จะมีคนถือเงินมาขอซื้อที่ดินผืนนั้นตั้งหลายปีซึ่งพอรู้อย่างนี้แล้วข้อเสนอที่คู่ผัวเมียคู่นั้นยื่นมามันไม่ใช่แค่การซื้อที่ดินเปล่าๆแล้วครับเพราะเงิน18 ล้านบาทที่ยื่นมาเนี่ยมันสะท้อนว่าเชียงใหม่ที่ดินรอบนอกเมืองหางดงสันกำแพงสันทรายราคาขยับขึ้นเรื่อยๆตามแรงซื้อจากคนนอกพื้นที่ข้อมูลจากกรมพัฒนาธุรกิจการค้าโดยนายภูลพงษ์นายนากรอธิบดีเปิดเผยเมื่อปี 2569 ว่าตรวจสอบข้อมูลจากกรมที่ดินแล้วพบนิติบุคคลที่มีต่างชาติร่วมลงทุนถือกรองโฉนดทั่วประเทศราว 36,000 กว่ารายกระจุกอยู่ใน 16 จังหวัดซึ่งมีเชียงใหม่กับเชียงรายอยู่ในนั้นด้วยและในจำนวนนี้เป็นกลุ่มที่ต้องจับตาเรื่องการใช้คนไทยถือหุ้นแทนราว 31,000 กว่ารายเยอะขนาดนั้นเลยแถมตัวเลขนี้ยังไม่ได้แปลว่าทุกรายผิดกฎหมายนะบางรายเขาได้สิทธิถูกต้องแต่มันบอกขนาดของแรงกดดันที่กดลงมาบนที่ดินไทยได้ดีมากกฎหมายบ้านเราชัดครับต่างชาติซื้อที่ดินในนามตัวเองไม่ได้ประมวลกฎหมายที่ดินมาตรา 86 วางไว้แบบนั้นทางที่คนใช้กันจึงเป็นการถือผ่านคนไทยผ่านบริษัทหรือผ่านคู่สมรสคนไทยซึ่งกรณีคู่สมรสเนี่ยที่ดินต้องเป็นสินส่วนตัวของฝ่ายไทยจริงๆไม่ใช่เอาเงินฝรั่งมาซื้อแล้วใส่ชื่อเมียถ้าตรวจเจอว่าเป็นการถือแทนโทษตามพระราชบัญญัติการประกอบธุรกิจของคนต่างด้าวจำคุกไม่เกิน3 ปีปรับตั้งแต่ 100,000 ถึง 1 ล้านบาทและถ้ากรมที่ดินชี้ว่าถือครองโดยมิชอบต้องบังคับขายภายใน180 วันผมไม่ได้กำลังบอกว่าคู่ที่มาขอซื้อที่ดินเฟี้ยวฟ้าวเป็นแบบนั้นนะครับแต่ภาพใหญ่ที่เชียงใหม่เจออยู่มันคือแบบนี้ทั้งจังหวัดจนผู้ว่าต้องสั่งฝ่ายปกครองลงพื้นที่ตรวจการถือครองที่ดินและที่อยู่อาศัยของชาวต่างชาติกันเป็นเรื่องเป็นราวตั้งแต่ปลายเดือนกุมภาพันธ์ปี 2568แล้วถามว่าคำว่าไม่ขายคำเดียวมันหยุดอะไรได้จริงไหมผมมองอย่างนี้นะที่ดินเกษตรมันไม่ได้หายไปทีเดียวทั้งอำเภอหรอกครับมันหายไปทีละแปลงแล้ววงจรมันเดินแบบนี้นายทุนซื้อแปลงแรกได้ราคาที่ดินรอบข้างขยับตามเจ้าของแปลงข้างๆเห็นราคาแล้วใจสั่นก็ขายตามพอขายแล้วชาวนาที่เคยเช่าทำอยู่ก็ถูกบอกเลิกสัญญาต้องย้ายไปเช่าที่ไกลขึ้นแพงขึ้นหรือไม่ก็เลิกทำนาไปกลายเป็นลูกจ้างรายวันในเมืองสุดท้ายที่นาแปลงนั้นก็ถูกถมเป็นโครงการพอมีเจ้าของที่ดินสักคนยืนยันว่าแปลงนี้ไม่ขายปฏิกิริยาลูกโซ่ตรงนั้นมันสะดุดครับราคาอ้างอิงไม่ขยับชาวนาที่ทำอยู่ไม่ถูกไล่และที่ผมว่าสำคัญกว่านั้นคือมันมีที่ดินอยู่ก้อนหนึ่งที่ถูกล็อกไว้ให้เป็นที่ทำกินจริงๆไม่ใช่ของเก็งกำไรแล้วมันมีเหตุผลทางบัญชีรองรับด้วยนะฮะไม่ใช่ให้ใจบุญอย่างเดียวเพราะตามพระราชบัญญัติภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างที่ดินที่ใช้ทำเกษตรกรรมเสียภาษีต่ำมากเริ่มที่เศษเสี้ยวเปอร์เซ็นต์แถมบุคคลธรรมดายังได้ยกเว้นมูลค่า50 ล้านแรกอีกแต่ถ้าปล่อยรกร้างว่างเปล่าเริ่มที่ 0.3%และถ้าทิ้งร้างเกิน3 ปีติดกันอัตราจะไต่ขึ้นไปเรื่อยๆจนสูงสุดถึง 3%คุณผู้ชมครับต่างกันหลาย10 เท่าเพราะฉะนั้นการเปิดให้ชาวนาเข้ามาทำนามันช่วยเจ้าของที่ประหยัดภาษีไปด้วยในตัวได้กันทั้ง2 ฝ่ายจริงๆเอาละทีนี้มาถึงปมที่ผมค้างไว้ตั้งแต่ต้นว่าอะไรทำให้ตัดสินใจได้เร็วขนาดนั้นต้องบอกว่าเรื่องนี้ปี 2562 จังหวะเวลามันคือช่วงหลังสงกรานต์ที่เฟี้ยวฟ้าวเพิ่งไปปฏิบัติธรรมและไปขอพรตามความเชื่อเรื่องพญานาคที่เธอกับพี่ชายศรัทธามาตลอดเธอเล่าผ่าน Instagram ของตัวเองว่าพอกลับมาปุ๊บคู่สามีภรรยาคู่นั้นก็ติดต่อเข้ามาพอดีเป๊ะแล้วแทนที่เธอจะมองว่านี่คือลาภลอยเธอกลับตีความว่านี่คือสัญญาณว่าที่ดินตรงนั้นมันมีค่ามากพอที่คนจะยอมจ่ายเงินก้อนใหญ่ในเมื่อคนอื่นยังมองเห็นค่าของมันขนาดนี้และทำไมเราจะไม่เก็บมันไว้ทำประโยชน์ต่อในโพสต์นั้นเธอบอกกับคู่ผัวเมียตรงๆว่าขอไม่ขายเพราะตั้งใจให้ที่ตรงนี้เป็นของชาวบ้านที่ยากจนให้หลายชีวิตหลายครอบครัวได้สร้างอาชีพสร้างรายได้และปิดท้ายว่าทำให้เธอรู้แล้วว่าที่ตรงนี้จะเจริญอย่างแน่นอน
จุดเปลี่ยนมาเลยไม่ใช่การนั่งกดเครื่องคิดเลขครับมันคือความรู้สึกว่าตัวเองกำลังถูกทดสอบและการที่มีคนแบกเงินมาถึงหน้าประตูมันไม่ได้ทำให้เธออยากขายมันกลับยืนยันกับเธอว่าอยากขายการเปิดให้เข้ามาใช้ทำกินฟรีซึ่งคนละเรื่องกันและผมว่าแบบหลังนี่แหละยั่งยืนกว่าเพราะถ้ายกโฉนดให้ไปเลยวันดีคืนดีมีคนถือเงินมาเคาะประตูชาวนาที่ผืนนั้นก็หลุดมืออยู่ดีแต่ถ้าเจ้าของยังถืออยู่แล้วยืนยันว่าไม่ขายมันล็อกไว้ได้ยาวกว่าเงิน18 ล้านจ่ายครั้งเดียวแล้วจบใช้หมดก็หมดแต่นาผืนนั้นให้ข้าวทุกฤดูให้งานทุกเดือนให้ค่าเทอมลูกชาวบ้านไปได้อีกหลายรุ่นคุณผู้ชมลองคิดดูถ้าคนมีที่ดินทิ้งร้างในบ้านเราสัก1 ใน 10คิดแบบนี้เหมือนกันประเทศนี้จะมีที่ทำกินเพิ่มขึ้นอีกเท่าไหร่